ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดง Fundamental นะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับอนันดานะครับของอนันดาเนี่ยเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะมีทั้งบ้านและก็คอนโดหลักๆที่เป็น core business ของอนันดาเนี่ยก็จะเป็นผู้นำนะคอนโดติดรถไฟฟ้าอันเองนะครับถัดมาในส่วนของรายได้รวมนะหรือว่า revenue เนี่ยในสิ้นปี2565เนี่ยก็ถือว่าทำได้ 4,038.74 ล้านบาทซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมา 3.31% อันนี้ผมจะพูดในภาพสรุปนะครับแต่ถ้าใครต้องการดูแยกเป็นรายปีหรือว่าแยกเป็นรายควอเตอร์เนี่ยผมก็ได้ทำมาให้ด้วยแบบละเอียดเลยนะครับท่านสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็สามารถดูเป็นรายควอเตอร์ได้เลยนะครับ